เคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับความขัดแย้งในพื้นที่แห่งนี้เริ่มที่จะระอุมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะล่าสุดนั้นมีนายทหารคนหนึ่งของกองทัพสหรัฐอเมริกานั้นได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ทางด้านสหรัฐนั้นเตรียมการในการที่จะตั้งฐานทัพเอาไว้รอบๆทะเลจีนใต้เพื่อที่จะจัดการกับจีนหากมีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ดังกล่าวนะครับข้อมูลดังกล่าวนั้นเปิดเผยจากพลเรือเอกฟิลิปเดวิสันผู้บัญชาการของกองบัญชาการทหารด้านอินโดแปซิฟิกของกองทัพเรือสหรัฐนะครับก็เปิดเผยเรื่องดังกล่าวต่อคณะกรรมาการทางทหารของวุฒิสภาสหรัฐบอกว่าขณะนี้ทางด้านสหรัฐกำลังเจรจากับชาติพันธมิตรทางทหารในเรื่องของการตั้งฐานทัพแห่งใหม่ไว้รอบๆทะเลจีนใต้เพื่อจัดการกับจีนในพื้นที่ดังกล่าวหากว่าเกิดการตอบโต้สวนกลับจากจีนในกรณีที่สหรัฐนั้นเข้าไปปรากฏตัวทางทหารบ่อยครั้งในพื้นที่ดังกล่าวนอกจากนั้นแล้วนายทหารผู้นี้ยังได้พูดถึงเอกสารยุทธศาสตร์กลาโหมแห่งชาติฉบับล่าสุดของสหรัฐบอกว่าควรจะต้องมีการประเมินกองกำลังทหารในภูมิภาคแห่งนี้ใหม่อีกครั้งเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปมากโดยเฉพาะการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคแห่งนี้พลเรือเอกฟิลิปเดวิสันยังพูดถึงในกรณีการเตรียมจัดหาสถานที่บางแห่งเพื่อจัดตั้งเป็นฐานทัพเพื่อใช้ในการตอบโต้จีนหากว่าวันหนึ่งจีนนั้นได้ทำการตอบโต้สหรัฐกรณีที่สหรัฐเข้าไปใกล้พื้นที่ทะเลจีนใต้บ่อยครั้งขึ้นเขาบอกกับสมาชิกวุฒิสภาเหล่านี้ว่าอะไรบางอย่างที่เขาต้องการที่จะพูดนั้นจำเป็นที่จะต้องกระทำในการให้ปากคำแบบปิดลับเท่านั้นในขณะที่ประชุมดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมาการด้านทหารของสภาสหรัฐยังได้แสดงความกังวลถึงกรณีที่ทางด้านผู้นำฟิลิปปินส์อย่างโรดิโก ดูเตเต้นั้นเนี่ยนะครับได้ไปสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถอยห่างจากสหรัฐนั่นเองในขณะที่เรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็ถูกดังด้านหัวซุนอิงโฆษกของกระทรวงต่างประเทศจีนก็แถลงตอบโต้ความคิดเห็นของนายทหารคนดังกล่าวบอกว่าการที่สหรัฐเรียกว่าการดำเนินการต่างๆของจีนในทะเลจีนใต้ว่าเป็นการสั่งสมทางทหารนั้นเป็นเพียงความพยายามที่จะหาข้อแก้ตัวในการที่จะขยายอิทธิพลหรือว่าปรากฏตัวทางทหารในพื้นที่ทะเลจีนใต้นั้นให้ถี่ขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ต้องบอกว่าหลายคนนั้นถึงกับตกใจเหมือนกันนะครับที่สหรัฐนั้นเตรียมการในการที่จะตั้งฐานทัพแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปปรากฏกายถ้าจีนมีการยิงอาวุธเข้ามาเนี่ยครับสหรัฐสามารถที่จะโจมตีจีนในพื้นที่เหล่านี้ได้ทันทีนั่นเองนะครับ